เข้าวัดกันหน่อยดีกว่าดีครับไปที่วัดโลสุทธาวาสค่ะเป็นวัดดังอยู่ในอำเภอเมืองไปปักหมุดกันเลยว่าอยู่ที่จังหวัดไหนไปเลยอ่างทองนี่แหละค่ะวัดแห่งนี้เขามีการปรับปรุงภูมิทัศน์แถวเมนเผาศพให้มันดูเหมือนแบบจันลงจิตใจมากขึ้นคลายความเศร้าได้มากขึ้นนะคะนี่ค่ะเห็นอยู่นี่คือภาพวาดท้องทะเลจำลองมีสีฟ้าสดใสนะคะลวดลายก็จะเป็นคลื่นต่างๆแล้วก็มีสัตว์น้ำด้วยนี่มีเต่าม้าน้ำมีปลาในรูปแบบต่างๆอะไรประมาณนี้โลมาก็มีค่ะโลมาปลาบูปลาอะไรหมดปลาบูอยู่ในทะเลไหมคุณไม่เนาะมันเป็นเรื่องของสีสันเป็นเรื่องของจินตนาการใช่ค่ะก็สร้างความสดใสแล้วก็สะดุดตาอย่างมากให้กับคนที่พบเห็นนะคะโดยเฉพาะน้องหนูเด็กๆไงเขาก็พากันเข้าไปสัมผัสกับความสวยงามกันแบบใกล้ชิดเลยโดยไม่กลัวเลยนะถึงแม้ว่าภาพวาดทั้งหมดนี้จะเป็นภาพวาดที่อยู่ในพื้นที่รอบเมนค่ะอยู่ภายในวัดโลสุทธาวาสตำบลตลาดหลวงนะคะพระครูนิเทศธรรมรสเจ้าอาวาสเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าท่านมีแนวคิดที่อยากจะทำให้บรรยากาศรอบเมนมันดูสดใสขึ้นมันดูไม่น่ากลัวมันดูไม่หม่นหมองและก็หวังว่าจะสามารถลดความทุกโศกของญาติโยมเมื่อเกิดการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักขึ้นได้โดยอยากให้มองว่าการเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติที่เราไม่สามารถหลีกหนีได้พ้นค่ะเราจะทำบริเวณรอบเมนเนี่ยให้มันสดใสเพื่อจะคลายความโศกทุกโศกลงไปก็ทำให้ดูสดใสมีสีสันมากขึ้นคนเวลามารอที่จะเผาศพก็จะได้ไม่เบื่อดูไม่น่ากลัวเรียกได้ว่าเป็นเหมือนกุศโลบายแล้วกันนะที่ทำให้บรรดาญาติโยมที่มาอยู่แถวบริเวณเมนเมื่อเกิดการสูญเสียเนี่ยคลายความทุกข์ความโศกความเศร้าลงไปได้เพราะว่าสีสันที่มันสะดุดตาภาพวาดที่มันสวยงามแบบนี้ค่ะ